ก็ชอบตกปลาซะด้วยใช่ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยทีเนี้ยใช่บางทีแบบไปเจอหมายสวยๆอะไรเงี้ยเราก็เผลอใจไปตกด้วยมีคนเขาถามเราก็ตอบว่าไม่เราไม่แห้วอยู่แล้วเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราจะหมานเกินไปแล้วนะเราควรเบามือลงหน่อย